ดีค่ะข้าวครัวกับอาม่าทำง่ายๆสไตล์อาม่านะคะคลิปต่อไปนะคะอาม่าจะมาทำน้ำพริกลงเรืออันนี้คือกุ้งแห้งค่ะอาม่าจะไม่ตำนะคะอาม่าจะใช้ปั่นเอานะคะเดี๋ยวอาม่าจะปั่นเพราะว่าตำไม่ไหวค่ะน่าจะปั่นนะคะปั่นกุ้งแห้งแล้วอาม่าจะเอาอันนี้คือกระเทียมนะคะกระเทียมครึ่งหอมแดงครึ่งหนึ่งอาม่าจะไปปั่นรวมเลยอันนี้ลงเรือจริงๆในเรือไม่มีครกค่ะโอเคอาม่าก็จะตามด้วยพริกอาม่าใส่พริกจินดานะคะให้มันมีสีสันพริกจินดาปั่นพริกจินดาก่อนนะคะค่อยมาปั่นพริกอื่นโอเคตามด้วยกะปิค่ะเนี่ยค่ะกะปิตามด้วยพริกสวนแล้วอาม่าคือปั่นเนี่ยนะคะอาม่าจะเอาส้มมะขามเปียกกับน้ำตาลปี๊บลงไปปั่นด้วยเลยเพราะว่ามันจะได้ไม่ฝืดต่อไปเมื่อกี้อาม่าเติมน้ำสุกไปนิดหนึ่งนะคะแล้วตอนนี้กำลังบีบมะนาวลงไปน้ำพริกสมัยใหม่ใช้มูลิเน็กไม่ได้ใช้ครกโอเคเสร็จแล้วอาม่าจะบุกมะเขือพวงนะคะเนี่ยค่ะมะเขือพวงเนี่ยนะคะและอาม่าจะบีบมะนาวลงไปอีกซีกหนึ่งเพื่อไม่ให้มันดำเพื่อไม่ให้มะเขือพวงดำนะคะแล้วอาม่าก็จะมาหั่นกุ้งสดค่ะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อไปผัดมะอึกเดี๋ยวเราก็จะบีบมันใส่ลงมาในนี้มะอึกต้องไปขูดขนนะคะมันเป็นขนขูดให้สะอาดเลยแล้วล้างน้ำให้สะอาดเลยค่ะแล้วเรามาบีบใส่ลงไปอันเนี้ยธรรมดาแล้วน้ำพริกลงเรือเนี่ยขาดไม่ได้คือมะอึกนะคะพอดีเมื่อวานนี้ลูกเข้าไปตลาดไปเจอก็เลยซื้อมาอันนี้อาม่าผัดหมูสุกแล้วนะคะอาม่าก็จะเอากุ้งใส่พอกุ้งเสร็จแล้วนะคะอาม่าก็จะเอาน้ำพริกเนี่ยค่ะน้ำพริกกะปิที่ม่าทำเนี่ยใส่ลงไปเยอะมากเลยอาม่าจะใส่น้ำตาลปี๊บเพิ่มนะคะประมาณช้อนข้าวแล้วก็ผัดแล้วอาม่าก็ใส่น้ำน้ำปลาอีกประมาณช้อนหนึ่งนะคะผัดให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายผัดไปเรื่อยๆผัดจนน้ำตาลละลายน้ำปลาแล้วก็ชิมมาลองชิมดูชิมว่ารสชาติเป็นยังไงตอนนี้อร่อยแล้วนะคะอร่อยแล้วมันจะเปรี้ยวหวานเค็มตามหลังแล้วก็มีเผ็ดเสร็จสุดท้ายใส่มะอึกลงไปคนจนทั่วก็ตักใส่ถ้วยเลยค่ะเพื่อเตรียมตัวเสิร์ฟอันนี้ทานกับผักได้หลายๆอย่างแตงกวามะเขือถั่วพูอะไรพวกนี้ค่ะหรือขมิ้นขาวมาทานกับน้ำพริกลงเรือเป็นอันว่าเสร็จนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้อาม่าด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ